ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงอ่าวมาหยาตอนปีนี้เรามาอีกครั้งที่2มาทุกครั้งก็ยังประทับใจเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูลงไปดูอ่าวมาหยากันนะคะไปกันเลย